กอดคอกันร้องไห้พร้อมขอแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวและพ่วงตำแหน่งว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงสำหรับพระเอกหนุ่มซงจุงกิที่ล่าสุดประกาศข่าวดีผ่านแฟนคาเฟ่ให้แฟนๆได้ทราบว่าเขาและแฟนสาวชาวต่างชาติเคทตี้หลุยส์ซอนเดอร์กำลังจะแต่งงานพร้อมทั้งกำลังจะมีเจ้าตัวน้อยโดยเนื้อหาเขียนว่าสวัสดีครับนี่จุงกิเองผมต้องการแบ่งปันคำสัญญาที่มีความสุขที่สุดและสำคัญที่สุดในชีวิตกับพวกคุณทุกคนผมสัญญากับเคทตี้หลุยส์ซอนเดอร์คนที่คอยสนับสนุนและแบ่งปันเวลาร่วมกันว่าเราจะใช้ชีวิตที่เหลือร่วมกันพวกเราต้องการสร้างครอบครัวที่มีความสุขด้วยกันครับและเราพยายามอย่างยิ่งที่จะรักษาสัญญาของกันและกันและรู้สึกขอบคุณที่ได้ต้อนรับชีวิตอันมีค่าระหว่างเราสองคนดังนั้นวันนี้เราจึงจดทะเบียนสมรสด้วยความรักและความเชื่อใจอย่างที่สุด